สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะวันนี้แอดรวบรวมซีรีส์แนวย้อนยุคภาคไทยมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะก่อนจะไปติดตามรับชมแอดรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะที่กระแสตอบรับดีมากๆในช่วงนี้เลยซึ่งนั่นก็คือเรื่องบันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด38ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางไอฉีอี้เรื่องนี้ได้อ่าวรุ่ยเผิงมาประกบคู่กับหลีหลานตีเป็นซีรีส์แนวสืบสวนไขคดีจากการฆาตกรรมแก้แค้นและการแย่งชิงอำนาจในราชสำนักซึ่งก็น่าดูมากๆค่ะเป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของเซินกวานบุตรสาวผู้บัญชาการเซินแห่งศาลต้าหลีซึ่งตัดสินคดีอย่างมีคุณธรรมและเป็นที่น่ายกย่องเสมอมาแต่ทว่าการตัดสินคดีของจิ้นอ๋องให้พ้นผิดถึงแม้ว่าจะถูกต้องและยุติธรรมแต่มันกลับทำให้ครอบครัวของเธอถูกฆ่าล้างและจิ้นอ๋องถูกใส่ร้ายว่าฆ่าตัวตายหนีความผิดนางเอกรอดชีวิตมาได้จึงใช้ตัวตนของบุตรสาวอารองฉินนามว่าฉินกวานคุณหนูก้าวตระกูลฉินศิษย์น้องเล็กจากหุบเขาราชาโอสถผู้มีพรสวรรค์ด้านการชันสูตรและการรักษาฉายาหมอเทวดาน้อยกับเข้าตระกูลฉินเพื่อหาโอกาสเข้าเมืองหลวงสืบหาความจริงเกี่ยวกับครอบครัวจนกระทั่งได้บังเอิญช่วยชีวิตย่าของเยี่ยนฉือคุณชาย7รัชทายาทผู้คุมกองทัพซัวซีที่เก่งกาจและน่ายำเกรงแห่งจวนอันหยางหูที่เขาทึ่งในความสามารถของเธอจากการรักษาย่าและการชันสูตรศพไขคดีให้จวนของเขาพ้นผิดพร้อมกับสืบพบว่านางคือบุตรสาวสกุลเซินจึงย้ายเข้ารับตำแหน่งกรมอาญาและขอให้นางมาเป็นที่ปรึกษาเข้าเมืองหลวงเพื่อร่วมกันสืบคดีการตายของจิ้นอ๋องรวมถึงคดีฆ่าล้างตระกูลเซินแต่ในระหว่างนั้นพวกเขาก็ได้พบกับคดีฆาตกรรมหลายคดีที่ให้พวกเขาได้ตรวจสอบซึ่งถึงแม้จะมีอันตรายข้างหน้ารอพวกเขาอยู่แต่ทว่าพวกเขากลับจับมือกันแน่นกว่าเดิมเพิ่มเติมคือพระเอกข้างรักหนักมากเรื่องนี้น่าดูมากค่ะทุกคนเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการสืบคดีจากศพที่มีการอธิบายรวมถึงภาพประกอบที่ทำให้คนดูเข้าใจง่ายในรายละเอียดของคดีลำดับเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างชัดเจนอีกทั้งยังให้ความสำคัญในการปฏิบัติต่อศพทุกศพด้วยความเคารพเท่าเทียมและยุติธรรมอีกด้วยไปดูกันค่ะเรื่องนี้สนุกมากๆเรื่องต่อมาค่ะลวงเล่ห์เสน่ห์ดอกท้อเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด36ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทาง VTV ซึ่งก็ได้หลิวเสวยอี้มาประกบคู่กับเมิงจืออี้เป็นซีรีส์แนวแก้แค้นชิงไหวชิงพริบในราชสำนักเล่าเรื่องราวของเจียงเทาฮว่าองค์หญิงผู้แข็งแกร่งและเจ้าแผนการที่มารดาถูกฆ่าน้องชายถูกใช้เป็นตัวประกันบังคับเธออีกทั้งยังถูกวางยาพิษให้ทำตามคำสั่งและกับยาถอนพิษในแต่ละเดือนและถูกบีบบังคับให้แต่งงานกับองค์ชาย4เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีปกป้องแคว้นแต่เพราะเหตุการณ์บางอย่างเธอกลับได้มาแต่งงานเป็นอนุของเขาเสนาบดีฝ่ายซ้ายเสินใจเย่ผู้ทรงอำนาจแห่งแคว้นเว่ยที่ถูกมองว่าโหดเหี้ยมอำมหิตและไม่เคยไว้ใจใครนอกจากตัวเองแต่แท้จริงแล้วเขาคือเซี่ยจิ้งอันที่ครอบครัวถูกใส่ร้ายพ่อแม่ของเขาต้องตายเพื่อนสนิทคนเดียวของเขายอมตายแทนเพื่อให้เขาได้ใช้ชื่อนี้ปิดบังตัวตนล้างมลทินให้กับครอบครัวในอนาคตซึ่งเพราะบาดแผลในใจนี้ทำให้พวกเขาต่างคนต่างวางแผนและใช้เล่ห์เหลี่ยมเข้าหากันเพื่อแผนการของตัวเองแต่ทว่าเรื่องที่พวกเขาต้องการสืบกับเกี่ยวข้องกับคนคนเดียวกันและมันได้ทำให้ทั้งคู่ค่อยๆเข้าใจความเจ็บปวดในอดีตและเติมเต็มกันและกันจนมันได้เกิดเป็นความรักเรื่องราวต่อจากนี้จะสนุกและน่าติดตามขนาดไหนก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาค่ะงามบุภาสกุณาภาค2ที่ได้พระนางงานดีอย่างหลี่เซี่ยนมาประกบคู่กับหยางจือซึ่งในช่วงต้นปีก็ได้มีการปล่อยภาคแรกออกมาให้เราได้รับชมกันไปแล้วซึ่งกระแสตอบรับก็ดีมากๆสามารถรับชมภาคไทยได้ทาง True Vision Now นะคะซึ่งเรื่องนี้ในพาร์ทแรกก็จะเล่าเรื่องราวของหญิงสาวสวยรวยเก่งตระกูลพ่อค้าที่มั่งคั่งแต่กลับต้องแต่งงานกับลูกชายตระกูลขุนนางหน้าเลือดเพียงเพราะต้องการยาพระราชทานมาช่วยแม่แต่สุดท้ายแม่ของนางก็ต้องเสียชีวิตเพราะยานั้นเป็นของปลอมทำให้นางต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อให้ตัวเองเป็นอิสระและก็ได้เขาเจียงฉางหยางขุนนางลูกเสเพที่ดูไม่เอาไหนแต่แท้จริงแล้วเขาเป็นขุนนางที่ฮ่องเต้ไว้ใจที่สุดคนหนึ่งมาช่วยเหลือเธอเอาไว้ให้หย่าได้สำเร็จและได้ทำในสิ่งที่เธอต้องการรวมถึงได้แต่งงานปลอมๆกับเขาแต่ในระหว่างนั้นก็มีเรื่องราวและอุปสรรคเข้ามาแบบไม่ขาดสายแต่เธอก็แกร่งจนผ่านมันมาได้ส่วนพาร์ทที่2นี้เรื่องราวจะเข้มข้นกว่าเดิมที่นางเอกของเราสู้ชีวิตหนักมากในพาร์ทแรกจนได้เป็นเจ้าของกิจการและร้านค้าที่ใหญ่โตในเมืองหลวงกลายเป็นจุดศูนย์กลางแห่งความรุ่งเรืองซึ่งผู้คนต่างให้ความสนใจหลั่งไหลเข้ามาอย่างเนืองแน่นแต่คนที่คอยขัดขวางก็ยังไม่วางมือทำให้เธอต้องต่อสู้และผ่านมันไปให้ได้และทางด้านของพระเอกเองก็ยังต้องรับมือกับผู้ที่วางแผนก่อก
บฏมานานหลายปีที่ดูเหมือนพาร์ทนี้จะหนักหน่วงมากสำหรับเขาและถึงคราวที่นางเอกของเราจะซับพอร์ตเขาบ้างแล้วภาคนี้เราก็จะได้เห็นความฟินของพระนางที่รู้หัวใจตัวเองสักทีส่วนเรื่องราวความรักและภารกิจที่หนักอึ้งนี้พวกเขาจะผ่านมันไปได้อย่างไรก็ไปลุ้นกันค่ะเรื่องนี้นอกจากเนื้อเรื่องแล้วแอดก็ขออวยยศให้ฉากและโปรดักชันที่จัดหนักจัดเต็มมากไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมของนักแสดงที่สวยหล่อทุกลุครวมถึงส่วนโบตันงานเทศกาลต่างๆก็เนรมิตออกมาได้อลังการสุดๆใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาค่ะคัมภีร์ร่วมฝันเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางไอฉีอี้เรื่องนี้ได้หลิวอีหนิงมาประกบคู่กับหลี่อี้ถงเป็นซีรีส์แนวย้อนยุคทะลุมิติที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของนักแสดงสาวในโลกปัจจุบันที่ได้บังเอิญทะลุมิติไปยังโลกในบทละครที่ตัวเองต้องแสดงซึ่งเธอไม่อินกับบทเอามากๆเพราะได้เป็นนางเอกที่ชีวิตแสนรันทดสุดโหดร้ายที่ถูกพระเอกหลอกใช้ต้องถูกทิ้งและถูกทำร้ายเจียนตายเธอจึงตั้งใจจะอยู่ให้ห่างจากเขาแต่ความเป็นจริงกลับไม่เป็นอย่างที่เธอหวังเพราะทุกครั้งที่เธอพยายามเปลี่ยนแปลงโครงเรื่องและคิดที่จะแต่งงานกับพระรองเธอก็จะตกอยู่ในฉากเดิมซ้ำๆที่แบบต้องตายแล้วตายอีกไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนโครงเรื่องก็จะผลักเธอให้กลับไปหาพระเอกอย่างหนานเหิงอยู่ดีทำให้เธอต้องแสดงฉากสำคัญซ้ำแล้วซ้ำเล่าในโลกที่ตัวละครทุกตัวถูกเขียนไว้ล่วงหน้าดูเหมือนว่าเขาเองก็เป็นเช่นกันแต่ทว่าต่อมาเธอกลับพบว่ามีคนผู้หนึ่งที่เหมือนจะไม่มีในบทละครที่เธออ่านปรากฏตัวขึ้นและช่วยเธอไว้จึงคิดว่าบุคคลนี้อาจจะเป็นหนึ่งในเบาะแสที่ผู้เขียนทิ้งไว้และจะช่วยให้หลุดพ้นจากชะตากรรมในบทอันแสนเศร้านี้ได้สุดท้ายแล้วความลับที่แท้จริงของเรื่องราวทั้งหมดนี้คืออะไรกันแน่และเธอจะกลับมายังโลกปัจจุบันได้อย่างไรก็ตามไปลุ้นกันค่ะเรื่องสุดท้ายค่ะเคราะห์สวรรค์ทันรักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด32ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางไอฉีอี้เรื่องนี้ได้เจิ้งซุนซีมาประกบคู่กับไปลู่เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคเทพเซียนที่บอกเล่าเรื่องราวความรักและความแค้นของฮาวารูเย่ซือหลิงเซียนจุนและไปจิวซือตาเฉิงเซียนจุนที่จากคู่บำเพ็ญแข็งแกร่งแห่ง3พิภพจนกลายเป็นคู่รักถึงได้ไปผ่านด่านเคราะห์ยังโลกมนุษย์และตกลงแต่งงานใช้ชีวิตคู่ไม่แยกจากแต่แล้วกับเกิดเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้ทั้งคู่ผิดใจในการกระทำของกันและกันจนมันได้เปลี่ยนจากความรักเป็นความแค้นระหว่างแดนสวรรค์และมนุษย์ตามไปลุ้นกันนะคะว่าเคราะห์ทันครั้งนี้ของเขาและเธอจะจบลงอย่างไรเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์ภาคไทยที่แอนนำมาฝากกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนแล้วบ้างหรือมีเรื่องไหนที่ชอบหรืออยากแนะนำก็อย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มซุปเปอร์แตงใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย